นสายนี้ชื่อบ้านหม้อแต่ตั้งแต่เดินมายังไม่เห็นหม้อสักใบเลยครับมีแต่ร้านเครื่องเสียงร้านเพชรเรียงยาวสุดลูกหูลูกตาแล้วหม้อที่ว่าหายไปไหน100 กว่าปีก่อนที่นี่เคยเป็นอะไรมาก่อนมาครับจะเล่าให้ฟังย้อนไปเมื่อเริ่มสร้างกรุงรัตนโกสินทร์เลยครับชาวมอญจากกรุงศรีอยุธยาอพยพตามสมเด็จพระเจ้าตากสินมาตั้งถิ่นฐานทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาริมคลองคูเมืองเดิมที่ขุดขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีครับพวกเขาประกอบอาชีพปั้นหม้อทำเครื่องปั้นดินเผาและก็ขายให้ผู้คนในพระนครและพื้นที่ใกล้เคียงนี่แหละครับเมื่อบ้านเรือนของช่างปั้นหม้อตั้งรวมกลุ่มกันก็เลยเรียกพื้นที่นี้ว่าบ้านหม้อถนนบ้านหม้อเริ่มต้นจากริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงบริเวณท่าโรงยาเก่าตัดผ่านถนนจักรเพชรผ่าน4 แยกบ้านหม้อไปจนออก4 กั๊กพระยาศรีตรงปากทางถนนบ้านหม้อมีตึกแถวหลังหนึ่งที่เคยเป็นธนาคารแห่งแรกของประเทศไทยเปิดกิจการเมื่อปีพ.ศ. 2447ใช้ชื่อเลี่ยงๆคำว่าธนาคารว่าบุ๊กคลับแล้วทำไมต้องเลี่ยงคำว่าธนาคารก็เพราะยุคนั้นกิจการธนาคารยังเป็นเรื่องใหม่มากๆสำหรับสยามการใช้ชื่อแบบสมาคมจึงดูน่าไว้วางใจกว่าในสายตาคนยุคนั้นและภายหลังบุ๊กคลับได้พัฒนากลายเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ในเวลาต่อมาแต่ว่ากันว่าตึกบุ๊กคลับที่อยู่ข้างอาชีวสวภาทุกวันนี้จริงๆแล้วเป็นเพียงตึกจำลองที่สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงเท่านั้นนะครับจากบันทึกของคุณวิจิตรมาตราผู้เขียนหนังสือกรุงเทพเมื่อวานนี้กล่าวว่าตึกบุ๊กคลับจริงๆอยู่ตรงหัวมุม4 แยกบ้านหม้อซึ่งวันนี้ไม่เหลือแล้วนะครับตึกแถวบ้านหม้อเป็นตึก2 ชั้นก่ออิฐถือปูนหลังคามุงกระเบื้องว่าวทรงปั้นหยาชั้นล่างเปิดโล่งไว้ค้าขายส่วนชั้นบนก็ใช้เป็นที่อยู่อาศัยครับหน้าต่างเป็นบานลูกฟักประดับกรอบด้วยปูนปั้นลวดลายเดียวกันตลอดทั้งแนวตึกแต่สังเกตดูดีๆจะมีอยู่2 จุดที่แตกต่างครับคือตึกหัวแถวและตึกท้ายแถวจะปั้นปูนเป็นกระบังหน้าอาคารพิเศษกว่าหลังอื่นเห็นไหมครับส่วนยอดสุดของตึกปั้นเป็นทรงโค้งม้วนก้นหอยขนาบ2 ข้างตรงกลางเว้าเป็นช่องโค้งครึ่งวงกลมมีลายปูนปั้นรูปแจกันหรือโทรฟี่ประดับอยู่ข้างในเหมือนเป็นการปักหมุดจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของแต่ละตึกแถวปัจจุบันตึกแถวเก่าแบบนี้ยังเหลืออยู่63 ห้องตลอด2 ฝากฝั่งถนนบ้านหม้อลวดลายปูนปั้นแบบเดิมๆยังคงสวยงามเป็นเอกลักษณ์เหมือนเมื่อ100 กว่าปีก่อนเลยครับถัดจากแนวตึกแถวมาคือศาลเจ้าบ้านหม้อเล่าปึงเถากงศาลเจ้าเก่าแก่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2วันนี้มีอายุกว่า200 ปีแล้วนะครับภายในประดิษฐานเทพเจ้าจีนนับ10 องค์เจ้าองค์ประธานของศาลเจ้าแห่งนี้มีนามว่าเยี่ยงจื่อชิงศาลเจ้าแห่งนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวมานานจากศาลไม้เก่าๆค่อยๆกลายเป็นอาคารสถาปัตยกรรมจีนที่งดงามอย่างทุกวันนี้โดยมีสินแสชื่อดังมาช่วยจัดห่วงจุ้ยให้ด้วยครับแต่เรื่องที่ทำเอาชาวบ้านหม้อขนลุกและศรัทธากันที่สุดเกิดขึ้นตอนบูรณะศาลเจ้าครั้งหนึ่งขณะช่างกำลังขุดดินก็ขุดเจอองค์แปะกงใส่ชุดเกราะนักรบอยู่ใต้ผืนดินและยังมีอีกเรื่องเล่าหนึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ขณะเครื่องบินกำลังทิ้งระเบิดแถบบ้านหม้อองค์เจ้าพ่อได้ปัดลูกระเบิดให้เบี่ยงไปตกที่สะพานพุทธแทนช่วยให้ผู้คนในย่านนี้รอดปลอดภัยนี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ชาวบ้านหม้อศรัทธาท่านมาจนถึงทุกวันนี้ซึ่งผู้คนจึงมักมากราบไหว้ขอพรเรื่องการค้าขายโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายที่ดินครับ
ตรงสี่แยกบ้านหม้อตรงนี้แหละครับที่ในอดีตเคยเป็นที่ตั้งเดิมของบุ๊กคลับที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้ซึ่งแต่เดิมตรงหัวมุมนี้เคยมีซุ้มประตูที่งดงามมากยืนเด่นเป็นสง่าคู่กับสี่แยกแต่ทุกวันนี้ซุ้มประตูหลังนั้นไม่เหลือให้เห็นแล้วนะครับตึกที่ตั้งอยู่ตรงนั้นกลายเป็นร้านเครื่องเสียงและลำโพงไปแล้วแต่ถ้าสังเกตดีๆข้างๆจะยังพอเห็นซากของซุ้มประตูเก่าหลงเหลืออยู่เป็นร่องรอยสุดท้ายของธนาคารแห่งแรกของสยามที่วันนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของย่านเครื่องเสียงไปเรียบร้อยแล้วครับจากชุมชนช่างปั้นกลายเป็นย่านการค้าตลาดบ้านหม้อสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2441และนี่คือที่มาของหม้อทั้ง3ลูกที่ประดับอยู่บนหน้าจั่วตลอดแนวตลาดลูกที่1หม้อจีนมีอักษรไทยปั้นนูนว่าตลาดบ้านหม้อใต้ลงมาเป็นอักษรจีน6ตัวอ่านแบบแต้จิ๋วว่าหลิมหงบ่วงมอตักลักหลิมหงสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นชื่อผู้สร้างตลาดบ่วงมอมาจากบ้านหม้อที่คนแต้จิ๋วออกเสียงให้พ้องกับความหมายในทางที่ดีบ่วงแปลว่าหมื่นมอแปลว่ามองรวมกันให้ความหมายคือมีคนเป็นหมื่นมาจับจ้องมามองดูส่วนตักลักก็คือคำว่าตลาดนั่นเองส่วนลูกที่2หม้อฝรั่งถัดไปอีก6คูหามีชื่อไทยและอังกฤษคู่กันบ้านหม้อมาร์เก็ตและลูกที่3ขอเรียกว่าหม้อเซเว่นอีเลฟเว่นละกันนะครับเพราะว่าปัจจุบันกลายเป็นที่ตั้งร้านเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาบ้านหม้อไปแล้วครับใครผ่านไปแถวนั้นอย่าลืมสังเกตดูนะครับใครที่โตมาในยุค 90 อาจจำบ้านหม้อได้ในภาพของแผงขาย VCD DVD เถื่อนที่เรียงรายอยู่เต็มถนนก่อนจะถูกกวาดล้างไปตามกาลเวลาแต่สิ่งที่ยังอยู่และเติบโตขึ้นเรื่อยๆคือร้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเครื่องเสียงตัวจริงเครื่องเสียงบ้านเครื่องเสียงติดรถยนต์ลำโพงกลางแจ้งวิทยุสื่อสารอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์เครื่องมือช่างและบ้านหม้อก็ยังเป็นย่านการค้าเพชรอัญมณีเครื่องประดับซึ่งเมื่อก่อนจะมีร้านเพชรเยอะมากครับแต่พอมีการสร้างดีโอสยามบางร้านก็เลยย้ายไปเปิดสาขาที่นั่นด้วยจริงๆแล้วย่านเก่าอย่างบ้านหม้อเนี่ยมีเรื่องให้เซอร์ไพรส์ตลอดเลยนะครับจากหมู่บ้านช่างปั้นหม้อกลายเป็นย่านการค้าแห่งแรกๆของไทยจนมาถึงย่านอิเล็กทรอนิกส์ในวันนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่าทุกตารางนิ้วในกรุงเทพมีเรื่องน่าสนใจซ่อนอยู่เสมอทั้งตึกเก่าและเรื่องเล่าที่ซ่อนอยู่หลังร้านค้าในเมืองที่วุ่นวายแบบนี้แหละครับ